การที่เรามาเวียนเทียนนะมันไม่ใช่แค่ประเพณีเลื่อนลอยที่จริงก็คือการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าการปฏิบัติบูชานั้นไม่ใช่อยู่ที่กริยาอาการภายนอกที่สำคัญคือใจเราเคารพรักบูชาพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแค่ไหนรูปแบบภายนอกนะใครๆมันก็เดินได้ถือดอกไม้ธูปเทียนเดินไปก็บอกว่าเวียนเทียนแต่พวกเราเป็นนักปฏิบัติเราไม่ได้เวียนเทียนโดยใช้แค่ดอกไม้ธูปเทียนอันนั้นมันเป็นอามิสบูชามีก็ได้ไม่มีก็ไม่สำคัญการปฏิบัติบูชาก็คือพยายามฝึกจิตของเราให้ดีจิตเราระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้อย่างเราเวียนเทียนเนี่ย3 รอบบางคนก็รอบที่1ก็คิดถึงพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้ารอบ2ก็คิดถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณนะไอ้พระอะไรกรุณาที่คุณนะมี3 อัน3 รอบหรือบางคนเวียน3 รอบก็คิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะแต่ไม่ว่าเราจะคิดถึงพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมหรือพระสงฆ์ในความเป็นจริงแล้วพระรัตนตรัยก็เป็นหนึ่งเดียวกันให้ใจของเราผูกพันอยู่กับพระทุกก้าวที่เดินก็เดินด้วยจิตใจที่ระลึกถึงพระเอาไว้นั่นแหละเป็นการปฏิบัติไม่ใช่กราบไหว้วัตถุอย่างพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นแค่สัญลักษณ์ให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจริงๆก็คือองค์ธรรมธรรมะนั่นเองงั้นเวลาเราเวียนเทียนนะทุกก้าวที่เดินด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวไม่ได้เดินตามใจกิเลสจะเรียกว่าเราเดินไปก็ขัดเกลาตัวเองให้สะอาดให้หมดจดมากขึ้นไม่ได้เดินเอาเฮงไม่ได้เดินเอาสวยอะไรเดินระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปใจเราจะค่อยๆสะอาดในเบื้องต้นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันจะได้สมาธิขึ้นมาแล้วในสมาธิมีเรื่องของอนุสติพุทธานุสติคิดถึงคุณของพระพุทธเจ้าคิดถึงคุณนะคุณของพระพุทธเจ้าพระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระกรุณาที่คุณคิดถึงคุณของท่านคุณงามความดีคิดถึงพระสงฆ์ก็เหมือนกันพระสงฆ์ก็คิดถึงคุณงามความดีไม่ใช่คิดถึงพระเป็นองค์หรอกพระสงฆ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติขัดเกลาตัวเองเพื่อออกจากทุกข์นะที่เราสวดกันนะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงทางไม่ทะเลทลายปฏิบัติทะเลทลายเช่นปฏิบัติเอาเฮงเอาฤทธิ์เอาเดชอะไรเงี้ยเรียกปฏิบัติทะเลทลายไม่ใช่อุชุปฏิปันโนแล้วอะไรสุปฏิปันโนอุชุปฏิยายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อออกจากกองทุกข์งั้นถ้าเราอยากเป็นพระสงฆ์นะเราปฏิบัติไม่ได้มุ่งที่จะออกจากกองทุกข์นะก็ยังห่างไกลถ้าปฏิบัติเอาสิ่งอื่นนะห่างไกล
สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติธรรมสมควรเนี่ยเราฝึกไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็เข้าถึงความเป็นพระสงฆ์จะห่มจีวรหรือจะนุ่งกระโปรงนุ่งกางเกงไม่มีนัยยะไอ้นั่นเป็นแค่ผิวเป็นแค่เปลือกที่สำคัญคือจิตเราเป็นพระสงฆ์ได้นะทุกเพศทุกวัยอยู่ที่เราฝึกตัวเองอย่างคุณของพระธรรมนะสวากขาโตภควตาธัมโมธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนสันทิฏฐิโกเป็นของที่เห็นตามได้อากาลิโกไม่จำกัดเวลาคือเป็นสัจธรรมยังไงก็ไม่จำกัดเวลาเป็นของยั่งยืนจะมีพระพุทธเจ้าหรือไม่มีพระพุทธเจ้านะธรรมะนั้นก็ยังดำรงอยู่เอหิปัสสิโกเป็นธรรมะที่ท้าพิสูจน์ไม่ได้บอกให้คนเชื่อแต่บอกให้มาลองพิสูจน์ดูวิธีพิสูจน์ก็คือโอปัญญิโกน้อมเข้ามาหาตัวเองน้อมเข้ามาที่ตัวเองก็คือน้อมเข้าที่กายที่ใจของเรานี่แหละพอเราน้อมมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจสุดท้ายเราก็จะเข้าใจด้วยตัวของเราเองไม่มีใครช่วยเราให้เข้าใจธรรมะได้หรอกนอกจากตัวเราเองเนี่ยเราระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะระลึกแบบนี้แล้วเราจะเห็นนะในการระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของการฝึกจิตฝึกใจตัวเองเท่านั้นแหละระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านั้นระลึกถึงโอ้ท่านยากลำบากนะกว่าจะตรัสรู้ได้แต่ท่านเก่งท่านมีปัญญาตรัสรู้เราที่เป็นสาวกนะไม่ได้มีปัญญาแม้แต่เศษเสี้ยวของท่านอาศัยปัญญาของท่านนำทางให้เราแล้วท่านไม่ใช่เอาตัวรอดคนเดียวท่านเข้าใจแล้วว่าท่านก็ยังอุตส่าห์มาบอกเรามาเตือนเรามาสอนเราว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำเนี่ยเส้นทางที่พระพุทธเจ้าค้นคว้ามาได้ด้วยความยากลำบากแล้วอุตส่าห์มาสอนเราตอนที่ท่านค้นคว้าธรรมะมันก็ยากลำบากนะตอนที่ท่านจะประดิษฐานพระศาสนาไว้เนี่ยก็ลำบากท่านเหน็ดเหนื่อยต้องต่อสู้มากมายกับพวกมิจฉาทิฏฐิท่านไม่ได้สู้กับคนอื่นท่านสู้กับมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเพราะธรรมะของท่านนั้นคือตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยเราก็ระลึกนะเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าตั้งใจไว้เดินไปก็ปฏิญาณกับตัวเองไว้อะไรที่ท่านห้ามเราจะไม่ทำอะไรที่บอกให้ทำเราจะทำเนี่ยสอนตัวเองไปเรื่อยๆนะจิตใจมันจะได้ไม่นอกลู่นอกทางเมื่อเช้ายังเล่าให้พระฟังบอกหลวงพ่อนะตั้งแต่บวชนะหลวงพ่อไม่เคยเหิมเกลิมว่าเราเป็นพระที่ลูกศิษย์เยอะอะไรนะไม่ได้สนใจอย่างนั้นเลยจะฉันข้าวนะนอกจากพิจารณาอาหารนะก็ยังพิจารณาอีกชั้นหนึ่งลงไปอาหารบิณฑบาตทั้งหมดนะอาหารที่อยู่ในบาตรเราที่เขาใส่มาเนี่ยเขาไม่ได้ให้เพราะเคารพเรานะสอนตัวเองอย่างนี้เลยเขาใส่บาตรให้เรานะทั้งที่เราเป็นใครเขาไม่รู้เราเดินไปนะเขาเห็นเราอยู่ในเครื่องแบบของพระพุทธเจ้านะเขาก็เลยให้ทานเอาได้อาหารมาเลี้ยงชีวิตเนี่ยคุณของพระพุทธเจ้าอย่างพ่อแม่เราเนี่ยไหมมีคุณเราเลี้ยงเราอย่างมากก็เลี้ยงหลานพระพุทธเจ้านะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนนะสืบเนื่องมาตั้ง 2-3 พัน ปีแล้วยังอยู่เลยพระสงฆ์ก็ยังได้ฉันข้าวเพราะว่าเป็นลูกหลานของพระพุทธเจ้าเนี่ยคุณอย่างนี้ยิ่งใหญ่นะไม่ว่าอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอะไรพวกนี้เราได้มาก็เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยหลวงพ่อสอนตัวเองเรื่อยๆนะ
จะไม่ยอมปล่อยจิตใจให้อาหังการว่ากูเก่งอะไรเนี้ยไอ้นั่นมันกิเลสถ้าคิดอย่างนั้นว่ากูเก่งกูเหนือคนอื่นอะไรเนี้ยมันเป็นมานะนะไม่มีวันพ้นจากกองทุกข์ได้หรอกก็เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆแหละนี่เราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วเราก็พยายามมาฝึกตัวเองขัดเกลาตัวเองอบรมสั่งสอนตัวเองใจมันก็ค่อยสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นพอใจมันสะอาดนะมันก็มองคนอื่นมองสัตว์อื่นในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันมาก่อนมองด้วยความเมตตาสงสารไม่ได้มองว่ากูเหนือกว่าเลยนะไม่มีรู้สึกอย่างนั้นเลยถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนือคนอื่นอะไรเนี่ยนะเรายังแพ้กิเลสอยู่เนี่ยเราลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องทำอะไรที่ท่านห้ามอย่างกิเลสทั้งหลายเนี่ยต้องลดต้องละไปนะสิ่งที่ท่านให้ทำก็คือกุศลนะต้องเจริญขึ้นไปให้เรื่อยนะทั้งอโลภะไม่โลภอโมหะโทสะไม่โกรธอโมหะไม่หลงโมหะนั่นแหละตัวปัญญาไม่หลงรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรนะฝึกตัวเองแล้วเราจะรู้นะยิ่งเราฝึกฝนตัวเองเท่าไหร่นะโลกมันอยู่ห่างออกไปแต่เดิมเราจมอยู่กับโลกเหมือนหนอนจมอยู่ในกองอุจจาระนี่พอเรามาฝึกจิตฝึกใจเดินตามรอยของพระพุทธเจ้านะใจเราค่อยสะอาดหมดจดออกมาห่างโลกมากขึ้นนะเห็นโลกมันอยู่ต่างหากนะจิตกับโลกมันแยกออกจากกันไม่หลงเนี่ยค่อยๆฝึกนะสุดท้ายมันก็คืนจิตให้โลกไปอีกชั้นหนึ่งอันนั้นขั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้ฝึกให้จิตกับโลกมันแยกออกจากกันก็แล้วกันส่วนขั้นสุดท้ายนั้นค่อยฝึกเอานะค่อยพัฒนาเราจะคืนจิตให้โลกนะมันไม่ได้ว่าไปรักไปหวงแหนว่าจิตนี้เป็นของดีของวิเศษอะไรหรอกเป็นสมบัติของโลกธรรมะนะถ้าเรียนแล้วไม่เอาไปทำไม่เอาไปเรียนรู้ตัวเองไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่หรอกดีไม่ดีมีโทษนะอย่างเราเรียนธรรมะมากๆนั่นก็เกิดอหังการโอ้ยกูรู้เยอะกูรู้นะยุคนี้ก็ชอบกูรู้มีกูรู้สารพัดจะรู้นะแต่ไม่รู้ทันกิเลสตัวเองก็ยังใช้ไม่ได้เมื่อเช้าหลวงพ่อจำไม่ได้หลวงพ่อสอนใครสักกลุ่มหนึ่งหรือคนหนึ่งนะบอกการปฏิบัติเนี่ยในขั้นต้นนะยากที่จิตจะตื่นขึ้นมาเมื่อจิตตื่นขึ้นมาแล้วสิ่งที่ยากนั้นก็คือการอ่านจิตตัวเองให้ออกว่ามีกิเลสอะไรซ่อนเร้นอยู่ดูกิเลสตัวเองนี่ยากที่สุดเลยนะเพราะว่ากิเลสละเอียดเนี่ยหน้าตามันเหมือนกุศลนะกิเลสชั้นละเอียดนะอย่างความฟุ้งซ่านในธรรมะเราคิดว่านี่แหละเราเจริญปัญญาที่จริงมันคือความฟุ้งซ่านในธรรมะเป็นอุทธัจจะสังโยชน์หรือมีมานะเทียบเขาเทียบเรามานะชั้นต่ำก็คิดว่าเราเหนือกว่าคนอื่นมานะกลางๆหน่อยก็รู้สึกว่าเรากับคนอื่นพอๆกันมานะที่ประณีตหน่อยนะดูแล้วนึกว่าไม่มีมานะก็คือแม่เรานี่เมื่อไหร่มันจะสะอาดหมดจดเหมือนครูบาอาจารย์สักทีเมื่อก่อนหลวงพ่อไปกราบครูบาอาจารย์นะเห็นครูบาอาจารย์โอ้แต่ละองค์ไม่ว่าจะแก่เท่าแค่ไหนนะแต่ท่านดูสะอาดนะทุกองค์ไม่ใช่ว่าร่างกายสะอาดนะร่างกายท่านก็เป็นปฏิกูลเป็นอสุภะเหมือนเรานะแต่จิตของท่านสะอาดจิตท่านผ่องใสเราก็นึกนะเมื่อไหร่เราจะได้อย่างท่านนะนี่มีท่านมีเราขึ้นมาแล้วนะมานะอย่างนี้ไม่ใช่ว่ากูดีกูเก่งนะมานะแบบโอ้เมื่อไหร่กูจะได้ดีอย่างท่านสักทีนะเนี่ยดูแล้วเหมือนไม่ใช่กิเลสนะเหมือนความนอบน้อมถ่อมตนซะอีกเวลาฟุ้งซ่านในธรรมะก็รู้สึกว่าเนี่ยเจริญปัญญาเวลามีมานะก็รู้สึกเนี่ยนอบน้อมถ่อมตนนะมีรูปราคะอรูปราคะนะมีราคะอยู่แท้
ให้คิดว่าเราไม่หลงโลกแล้วไม่ยุ่งกับโลกเราพอใจในความสุขความสงบของรูปฌานในอรูปฌานมีฌานที่เพ่งรูปกับฌานที่เพ่งอรูปยินดีพอใจวันๆไม่ยุ่งอะไรกับใครนะเข้าถ้ำหรือเข้าบ้านปิดประตูอยู่คนเดียวบอกเนี่ยไม่มีกิเลสเขาไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยเปล่าทำไมต้องมามุดหัวอยู่ในกุฏิอย่างเดียวหรืออยู่ในถ้ำอย่างเดียวหรืออยู่ในห้องอย่างเดียวเพราะรู้สึกมันสบายมันสงบมันสบายนี่กิเลสนะติดในฌานสมาบัติในสมาธิอะไรเงี้ยส่วนตัวอวิชชานะกิเลสชั้นสุดยอดเลยก็ตัวนี้ดูยากที่สุดดูยากต้องฝึกกันนานกว่าจะเห็นความจริงนะว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปจะเห็นถึงระดับนี้อย่างเราก็เห็นนะร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างไม่ได้เห็นว่าร่างกายคือตัวทุกข์จิตใจนี่เราก็เห็นว่าจิตใจเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างเราไม่ได้เห็นว่าจิตคือตัวทุกข์นี่แหละภาวนานะก็มัวแต่สู้กับกิเลสที่โน้นที่นี้ถ้าตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะกิเลสผุดขึ้นมาแหมรู้เท่าทันสู้กิเลสได้แต่กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในใจนะไม่เคยรู้เลยว่ามันอยู่ไม่เคยเห็นว่ามีศัตรูร้ายซ่อนอยู่ในใจของเราเองเราก็คิดว่ากิเลสมันมาจากข้างนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกระทบอารมณ์แล้วกิเลสมันก็เลยเกิดที่จริงแล้วกิเลสมันซ่อนอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยตัวหัวหน้ากิเลสคือตัวอวิชชาเพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนานะเราก็ต้องต่อสู้กับกิเลสเบื้องต้นก็สู้กิเลสหยาบกิเลสโลภโกรธหลงอะไรเกิดขึ้นนะคอยรู้ทันไปถ้ารู้ไม่ทันไอ้โลภโกรธหลงก็ครอบงำเราก็ทำชั่วทางกายทางวาจาหรือทางจิตใจกิเลสอย่างกลางส่วนมากจะอยู่ทางใจกิเลสอย่างละเอียดนี่คือความไม่รู้ของเราดูกิเลสหยาบๆดูง่ายนะโดยเฉพาะการดูกิเลสคนอื่นนะง่ายที่สุดเลยอย่างเราเห็นคนหนึ่งขี้โมโหนะโอ้ดูง่ายไอ้นี่ขี้โมโหไอ้คนนี้ขี้โมโหอะไรเงี้ยหรือไอ้คนนี้ขี้งกอะไรเงี้ยดูง่ายกิเลสตัวเองต่างหากที่ดูยากกิเลสมีทั้งหลายชั้นกิเลสหยาบกิเลสกลางกิเลสละเอียดกิเลสหยาบนะโลภะโทสะโมหะกิเลสอย่างกลางก็พวกนิวรณ์ทั้งหลายซึ่งเป็นตัวผลักดันให้เกิดราคะโทสะโมหะกิเลสอย่างละเอียดที่สุดเลยคือตัวอนุสัยกิเลสอนุสัยกิเลสนั้นไม่มีร่องรอยเลยนะไม่มีรูปร่างไม่มีร่องรอยเลยซ่อนตัวอยู่ในสันดานของเรามี7 ตัวไปถาม Google ดูอนุสัยเนี่ยมี7 ตัวเป็นกิเลสชั้นละเอียดที่สุดตัวที่จะทำลายอนุสัยได้นะคืออริยมรรคอริยมรรคงั้นกิเลสมีหลายระดับนะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปถ้ากิเลสหยาบๆก็ยังรู้ไม่ทันเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงกิเลสอย่างกลางอย่างละเอียดนะพยายามฝึกตัวเองไปศัตรูอยู่ตรงนี้คนอื่นไม่ใช่ศัตรูเรานะนี่เราจะพัฒนาจิตใจได้นะจิตใจก็ต้องมีสมาธิมากพอการที่เราเดินจงกรมคิดถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิตใจมันจะอบอุ่นขึ้นมามีเรี่ยวมีแรงได้สมาธิขึ้นมานั่นการคิดถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียกพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสิ่งที่ได้ก็คือสมาธินะจิตใจเราจะสงบร่มเย็นมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็เดินตามพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้าก็คือฝึกจิตฝึกใจของตัวเองงานฝึกจิตฝึกใจมี2 งานทำสมถะกับวิปัสสนาตัวคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นเรื่องของสมถะเบื้องต้นนะถัดจากสมถะที่จิตสงบแล้วต้องอัปเกรด
ให้จิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็พัฒนาต่อไปให้เกิดปัญญาฉะนั้นตรงที่คิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะจิตมีปีติมีความสุขมีสมาธิเกิดขึ้นแล้วถ้าเราพัฒนาต่อไปเราคอยสังเกตจิตใจเรามีสติกำกับอยู่ที่จิตเรื่อยๆไปต่อไปจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาอย่างที่หลวงพ่อเคยทำหลวงพ่อทำอานาปานสติแล้วรู้ทันจิตไม่ได้ทำเพื่อสงบเพื่อสุขเพื่อดีอะไรทั้งสิ้นทำอานาปานสติหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกพอจิตมันหลงไปรู้ทันว่าจิตหลงจิตไปเพ่งลมหายใจรู้ว่าจิตเพ่งจิตก็เลยไม่เผลอจิตก็เลยไม่เพ่งจิตก็ตั้งมั่นเด่นดวงนะอยู่ในทางสายกลางเนี่ยพอจิตเราอยู่ในทางสายกลางได้เราก็เดินปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เห็นร่างกายกับจิตโคละอันเห็นเวทนากับจิตเป็นโคละอันเห็นสัญญาสังขารกับจิตเป็นโคละอันเห็นจิตเกิดดับทางทวารทั้ง6นะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอันนั้นขั้นเจริญปัญญานี่พอเจริญปัญญาไปช่วงหนึ่งจิตเหนื่อยจิตหมดแรงก็กลับมาทำสมถะทำสมาธิชนิดสงบนะทำสมาธิชนิดสงบถ้าอย่างหลวงพ่อทำหลวงพ่อก็หายใจเอาจิตก็สงบสว่างสบายจิตจะได้เรี่ยวได้แรงแต่ถ้าเราทำสมาธิอย่างที่ว่านี้ไม่ได้นะเราคิดถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงธรรมะที่ท่านสอนคิดถึงพระสงฆ์ตัวอย่างพระสงฆ์เช่นพระโกณฑัญญะพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระมหากัสสปะอะไรนะแต่ละองค์ท่านก็มีคุณงามความดีแตกต่างกันไปองค์นี้ท่านดีทางนี้องค์นี้ท่านดีทางนี้แต่ทุกองค์นั้นดีเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือความบริสุทธิ์เหมือนกันหมดเสมอกันและเสมอกับพระพุทธเจ้าด้วยความบริสุทธิ์ของพระอรหันตสาวกเนี่ยพอเราคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรอย่างนี้นะจิตมันก็มีแรงขึ้นมาอย่างหลวงพ่อตอนภาวนาอยู่เนี่ยนะหลวงพ่อคิดถึงหลวงปู่ดูลคิดถึงวันหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะนับไม่ถูกเลยมองเห็นอย่างนี้ใจเป็นอย่างนี้คิดถึงหลวงปู่ดูลถ้าเราจิตใจเป็นอย่างนี้หลวงปู่จะชมนะว่าทำถูกถ้าใจเราอย่างนี้หลวงปู่จะตำหนิหรือเราคิดอย่างนี้หลวงปู่จะชมคิดอย่างนี้หลวงปู่จะตำหนิไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำนะเหมือนมีหลวงปู่มาเฝ้าอยู่ทั้งวันเลยนะนั่นแหละจิตที่มีสมาธินะเหมือนเราเชื่อมต่อไม่ได้ไปเชื่อมแบบเชื่อมโยงเชื่อมยานอะไรงั้นหรอกนะในของเด็กเล่นให้เชื่อมอย่างนี้นะใจเราผูกพันแน่นแฟ้นอยู่กับครูบาอาจารย์เราลึกถึงท่านเรื่อยๆไม่กล้าทำชั่วขี้เกียจขึ้นมาก็ไม่ได้แล้วเหมือนครูบาอาจารย์มองอยู่เนี่ยสังขานุสตินะอย่างเนี้ยไม่ใช่นั่งสังโฆนั่นมันนกแก้วนกขุนทองมันก็ร้องได้เราเวลาคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงคุณของท่านให้ได้คิดถึงพระธรรมพระสงฆ์คิดถึงให้ได้เวลาเราคิดอย่างนี้เราพูดอย่างนี้เราทำอย่างนี้คิดถ้าคิดถึงนะเราจะรู้สึกอย่างนี้พระพุทธเจ้าตำหนิอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ตำหนิถ้าในพระไตรปิฎกมีนะพวกพระภาวนาแล้วท่านก็บอกว่าท่านดูแล้วนะที่ท่านปฏิบัติอยู่เนี่ยตัวท่านก็ตำหนิตัวเองไม่ได้เพื่อนสหธรรมิกคือเพื่อนพระด้วยกันก็ตำหนิท่านไม่ได้ศีลของท่านดีพระพุทธเจ้าก็ไม่ตำหนิท่านเนี่ยศีลท่านบริสุทธิ์มากนะท่านก็บอกไม่มีใครตำหนิได้เลยตั้งแต่ตัวท่านเองนี่ถ้าเรายังเห็นข้อด้อยจุดด่างอะไรของตัวเองก็พยายามฝึกเข้านะหนีจากสิ่งสกปรกอย่าไปภูมิใจกับมันไอ้พวกโง่ๆนะมันก็ภูมิใจกับความสกปรกของตัวเองรู้สึกกูเก่งอะไรเงี้ยมันไปไหนไม่รอดหรอกพยายามฝึกจากที่มืดไปสู่ที่สว่างจากที่สกปรกไปสู่ที่สะอาด
จากที่รกรุงรังนะไปสู่ที่ว่างที่โล่งฝึกตัวเองทุกวันทุกวันเวลาเดินจงกรมก็ตั้งใจว่าเราจะเดินตามพระพุทธเจ้าเดินตามพระธรรมเดินตามพระอริยสงฆ์ทั้งหลายไปรอยเท้าของท่านยังอยู่อย่ารอจนวันที่รอยเท้าท่านหายไปอยากเดินก็ไม่รู้จะเดินยังไงแล้วต่อไปก็ให้พระอาจารย์นำสวดถวายพรพระหน่อยแล้วพวกเราไม่ต้องสวดตามเพราะเราไม่เคยฝึกซ้อมที่จะสวดร่วมกันเดี๋ยวสวดคนละจังหวะคนละทำนองนะไปกันใหญ่ให้พวกเราทำใจให้สบายทำใจให้สงบคิดถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปฟังพระท่านสวดไปนิมนต์อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธอวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสาวกขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดิดังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาอาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยนาคิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรปุญญเกตังโลกัสสติบาหุงสหัสมาปินิมมิตัสสะบุทันตังอริเมฆาลังอุดิตโครัสเสนามาลังดานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโนอันเตชะสาภวตุเตชยมังคลักขังมาลาดิเรกมกิโยชิตสัพพารติโคลัมปนาลวะกมาธรรมทาขายาคังขันติสุดันตวิธินาชิตวามุนินโต
ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังนาราคิริงขจวรังอติมาตภูตังดาวาคิจากัมมสเนวสุตารุนันตังอเมตัมบุเสกวิตินาชิตาวามุนินโดตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังโอคิตถากรรมติหาทัสสุตารุนันตังดาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตาวามุนินโดตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังกาตวานากาดมุทารังหิวะคาปินิยาจินจายตุทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิตินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังสัจจังวิหายมติสัจจกวาดเกตุงวาดาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตตวามุนินโดตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังนันโดปนันทปุชคังวิพุทังมหิติปุตเตนะเทระปุจเกนะธัมมาปยันโตอิทุปเดสวิตินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังดุขาดิปิปุจเกนะสุดาตหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมินทิปกาปิทานังยานาคเดนะวิธินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลักขังเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาโยวาจโนทินาดิเนสรเตมตันติหิตาวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายาสัพพปานินาปุเรตวาปารมีสัพพะอาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชายันโตโพธิยามูเรเอสากายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิอิชัยสุชัยมังคะเลอาปาราชิตพันลังเกสีเสปะทวิโภคะเลอาภิเสเกสาปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมดติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาภาคังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุญญิตังพรหมจาริสุปาดาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปาดาขินังปาดาขินังมโนกรรมังปานิทิเตปาดาขินาปาดาขินานิกตวานัลพันตเทปาดาขิเนภาวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตเวียนเทียนกันเสร็จแล้วนะพระที่หลวงพ่อแจกให้วันนี้คนสร้างนะเขาเจตนาไว้ให้เราภาวนานะก็จะไม่ใช่เป็นของขลังอะไรเอาไว้ภาวนาเอาไปถือเลี่ยมพลาสติกก่อนก็ได้ถือภาวนาไปวันไหนใจฟุ้งซ่านรวมยากอะไรนะแต่บางคนไม่เหมาะนะไปถือพระแล้วภาวนานะยิ่งรำคาญนะอย่างนั้นไม่ดีคือไม่จำเป็นต้องถือพระที่เป็นรูปธรรมแบบนี้ให้ใจเราจดจ่ออยู่กับพระไปเรื่อยๆเกิดไม่ได้มรรคผลอะไรนะใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเรื่อยๆเราจะไปสุคติได้แล้วใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆนะเราจะไม่พลาดจากพระพุทธศาสนาสมมติว่ามาผ่านพระพุทธเจ้าองค์นี้ไปแล้วนะมีพระพุทธเจ้าต่อไปเราก็จะมีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปด้วยต่อไปก็แผ่เมตตาแผ่ส่วนบุญกันนะวันนี้เรามีบุญจากการปฏิบัติบูชาแล้วเป็นบุญใหญ่นะแผ่ส่วนบุญไปนิมนต์อหังสุขิโตโหมิเมตุโคโหมิอาเวโรโหมิอาคายาปัจโชโหมิอานิโกโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาเวราโหนตุสัพเพสัตตาพยาปัชชาโหนตุสัพเพสัตตานิฆาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุสัพเพสัตตากัมมะสักกะกัมมะดายะกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนายังกัมมังกริสันติกันลยานังวาปะปะกังวาตาสัตายาดาภาวิสันติสัพเพสัตตาสัดาหุนตุอาเวราสุขชีวิโนขอปวงสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน
เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเธอกตังบุญยังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั่นเถิดหลวงพ่ออนุโมทนาพวกเรานะต่อไปนี้ก็เชิญกลับบ้านได้ละเมื่อเช้าไม่ได้เชิญไปเดี๋ยวพระยังมีงานต่อมีปาฏิโมกข์